ด้วยอุโมงค์เสวียอู้ที่ช่วงระยะทาง 31 กิโลเมตรของทางหลวงข้ามเกาะสายเหนือของทางหลวงสาย 7 ไต้หวันมีการดำเนินการก่อสร้างระยะยาว จะดำเนินการควบคุมจราจรทุกวันตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันถัดไป และจะปล่อยให้ผ่านในทุกๆ 90 นาที โดยการควบคุมจราจรจะดำเนินการจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเพื่อนๆที่จะไปตั้งแคมป์ที่เขตฟู่ซิงเอถาหยวนในช่วงเวลานี้ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ หากคุณพบสภาพถนนใดๆ อย่าลืมแจ้งสถานีวิทยุตำรวจโดยสายด่วน 0800 ถึง 000 123 ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณนะครับ